ตอนนี้มันก็ได้37%แล้วนะผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะครับทำแลบให้ดูนะครับจริงๆก็เคยลองทำมาแล้วล่ะนะครับว่ามันก็ใช้งานได้นั่นแหละนะแต่ว่าในหน้างานจริงก็คงไม่ทำเช่นนี้นะครับก็คงต้อง migration เอาจะดีที่สุด60%ละเวลาเราทำ Impress เนี่ยนะครับ Impress Upgrade เนี่ยผมว่าเหงื่อตกนะครับเพราะ Production เรา Data อะไรต่างๆมันอยู่ตรงนี้แม้ว่าเรามี Backup ก็จริงนะแต่การกู้คืนมามันก็ใช้เวลาใช่ไหม Low back เนี่ยมันก็ใช้เวลาเนี่ยมันคือตุ้มๆต่อมๆนะครับแต่ Migration เนี่ยนะครับเทคนิคการ Migration เนี่ยมันไม่กระทบกับความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมันไม่ต้องมาคอยลุ้นนะครับมันไม่ต้องมาคอยลุ้นนี่เกิดดาวไทม์ถ้าเป็นโดเมนคอนโทรลเลอร์นี่คือเกิดดาวไทม์นะครับบนเครื่องนี้เกิดดาวไทม์แน่นะครับถ้าดีไซน์ระบบไม่ดีเกิดดาวไทม์แต่ถ้าดีไซน์ระบบดียังเขาเรียกว่าไงดีอาจจะไม่มีดาวไทม์แต่เนื่องจากว่ามันไม่เหมือนกับกระบวนการ migration อย่าลืมนะกระบวนการ migration มันยังมี operation master ต่างๆที่จะต้องซีดต้องซิงกันใช่ไหมแล้วพอทำอย่างนี้หลายๆเครื่องสลับ activity domain controller เนี่ยอันนี้อาจจะอันตรายก็ได้นะครับอาจจะอันตรายก็ได้เพราะว่าเราเองเนี่ยจริงๆขั้นตอนในการ migration มันมีทั้ง preparation schema preparation domain domain function label อะไรไหม forest function label นะครับถ้า AD server นะครับเป็นเครื่อง standalone อย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวนะครับดังนั้นสำหรับพี่รักเองเนี่ยในเรื่องของการใช้งานจริงเชิงธุรกิจคิดว่าไม่น่าเหมาะนะทำได้นะครับแต่ไม่เหมาะเหมาะสำหรับบางเครื่องนะไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะไฟล์เซิร์ฟเวอร์ยังไม่ได้เทสนะไฟล์เซิร์ฟเวอร์ถ้าทำได้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับอันนี้ด้วยความกังวลนะมันอาจจะมีผลกับไรต์ต่างๆเลเทอร์ต่างๆแต่ถ้ากลับมาแล้วเสร็จปุ๊บเลเทอร์โครงสร้างของไรต์ไม่ปกติล่ะข้อมูลหลายเทราไบต์ล่ะโอ้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะก็ปล่อยให้มันทำไปแหละเดี๋ยวนะครับถ้ามันทำเสร็จแล้วก็จะมาให้ดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งว่าโอเคมันเป็นอย่างไรนะครับก็ขอสต็อปไว้จุดนี้ก่อนนะครับในในตรงนี้แล้วก็จะมีอีกคลิปต่อเนื่องสำหรับคลิปที่มันทำการอัปเกรดสักเสร็จแล้วโอเคนะตอนนี้เราทำการติดตั้งแบบอัปเกรดนะครับหรือ Impress Upgrade เรียบร้อยแล้วนะทีนี้นะครับเครื่องนี้จะไม่ใช่ Windows Server 2019อีกต่อไปนะครับเครื่องนี้นะไม่ใช่ Windows Server 2019อีกต่อไปนะครับเพราะมันเป็น Windows Server 2000นะครับ22ไปแล้วนะเดี๋ยวเราล็อกอินเข้ามานะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือโอเคนะ Domain Controller ยังอยู่นะครับ Domain Controller ยังอยู่เรามาดูเอฟเฟกต์กันมันเป็นยังไงบ้างคีย์บอร์ดก็ล็อกอินได้นะมีการโหลดโปรไฟล์ใหม่นะครับ Administrator นะอาจจะไม่ใช่ Administrator เดิมนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเช็คก็รู้แล้วเขาก็ Administrator เดิมมาแหละนะโหลดโปรไฟล์ขึ้นมานะครับทีนี้มาดูดีกว่านะเรามาดู Active Directory นะครับว่าเป็นยังไงtakeadout.com นะครับเดี๋ยวดูข้อมูลกันนะครับ Windows Server 2022 Standard นะครับโอเคนะครับ
เผอิญว่ายังไม่ได้มีการจอยโดเมนเข้ามายังเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เลยนะครับก็แต่คิดว่าถ้าปกติอย่างนี้นะก็คือใช้งานได้นะถ้าเป็นโดเมนคอนโทรลเลอร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่รักเองก็ไม่แนะนำให้ทำ Impress Upgrade เพราะว่าในขณะที่เราทำ Impress Upgrade เนี่ยก็ต้องมองว่าคอมพิวเตอร์ที่จำนวนมากที่ล็อกอินอยู่นะครับมันก็จะหลุดหรืออะไรพวกนี้ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากการทำขั้นตอนนี้แล้วโอเคมันได้อย่างนี้แต่ในแง่ของการเชื่อมต่อของ User วิ่งเข้ามาถ้ามันเกิดผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นใดๆก็ตามไม่ใช่ทั้งสิ้นใดๆก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Client เหมือนกับล็อกอินเข้ามาแล้วกลายเป็นว่ามันไปสร้างโปรไฟล์ใหม่ให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์บน User นี่อันนี้ก็หนังชีวิตเหมือนกันแต่ถ้าเท่าที่ดูแบบเป็นกลางนะครับเป็นกลางมันก็เวิร์กนะเป็นกลางก็เวิร์กค่าต่างๆที่ผมทำไว้มันก็อยู่ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการ Impress Upgrade เสร็จนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าในแง่ของการที่เราจะทำใดๆก็ตามนะครับเลือกใช้วิธีไหนก็ตามก็คงต้องมองหาว่าวิธีมันมีกี่วิธีไหนที่ความเสี่ยงน้อยที่สุดสำหรับเรานะครับนะเพราะมันอาจจะมีหลายวิธีที่ให้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันแต่ความปลอดภัยหรือความเขาเรียกว่าที่เราจะต้องตกใจกับมันหรือไม่สามารถที่จะคาดเดาได้และเกิดดาวไทม์อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องชั่งใจดูให้ดีพี่รักเองเนี่ยก็บอกตรงเลยด้วยที่มีมุมมองว่าการทำ Impress Upgrade มันมีความเสี่ยงมากกว่ามันมีดาวไทม์ที่ค่อนข้างที่จะนานกว่านะครับแม้เราวางแผนได้นะครับแต่ถ้าในแง่ของ Domain Controller หลายๆเครื่องที่มี additional domain 3-4 เครื่องที่ไซต์อันนี้ก็ถือว่าเป็น scenario อีกอย่างหนึ่งแล้วถ้าคุณมี Domain Controller 1 เครื่องและทำแล้วได้ผลลัพธ์อย่างที่พี่โชว์ให้ดูตรงนี้เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ในแง่ของว่าอาจจะมีหรือไม่มีปัญหากับระบบอื่นๆนะเพราะว่าอันนี้คือเทสแลบให้ดูดังนั้นใครได้ดูคลิปนี้และกะว่าจะใช้วิธีนี้ก็ต้องไปเทสสภาพแวดล้อมของตัวเองให้ดีให้หนักนะครับโอเคนะก็ถือว่าทำได้นะครับอัปเกรดมาแล้วเสร็จปุ๊บก็ยังรัน Active Directory ได้นะก็อย่างที่คอนเซิร์นนะครับก็ถ้าใครไปทำแล้วของจริงเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับถ้าในแง่ของพี่รัก recommend ก็คือในการ implementation พวกนี้สำหรับพี่ recommend วิธีการ migration เท่านั้นแม้วิธีนี้พี่ทำได้อย่างทนโทษให้เห็นนะครับพี่ก็ไม่เลือกใช้นะโอเคครับก็แบบนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราในทางกว้างนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ